เป็นเห็ดพอเทเบโลนะคะเห็ดพอเทเบโลยายก็จะเอามาใส่ครีมชีสนี่ค่ะใส่ครีมชีสแต่ก่อนที่จะใส่เราก็ต้องดึงออกก่อนนะคะดึงจุกออกก่อนแล้วก็ขูดด้วยเอาขูดสีดำๆออกขูดออกเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้เพื่อที่สีเขาจะได้สวยนะคะนี่ค่ะเล็มไปเล็มช่วงปลายนะคะแต่งให้เขาสวยค่ะแต่ไม่จำเป็นนะคะแต่ยายแต่งไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าอยากให้เขาสวยๆนั่นแหละค่ะจากนั้นเราก็จะมาใส่ครีมชีสนะคะ1 กลีบใส่ลงไปค่ะบีบลงไปถ้าใครไม่มีก็หั่นใส่นะคะพอดียายมีที่บีบกระเทียมค่ะใส่นิดหน่อยอย่างละนิดค่ะนั่นแหละค่ะพอทาไปค่ะทาตามที่เราชอบนะคะเพราะว่าครีมชีสเนี่ยจะให้ความมันให้ความนัวอร่อย ถ้าครีมชีสไม่สะใจเราก็จะโรยชีสเพิ่มนะคะได้นะคะถ้าใครไม่กลัวแคลอรี่แต่ส่วนมากร้านอาหารเขาก็จะโรยชีสโมซาเรลล่าเข้าไปนะคะโรยไปนิดหน่อยนะคะเพราะโรยมากเดี๋ยวจะเลี่ยนเพราะว่ามันมี2ชีสประกบกันนั่นแหละค่ะจากนั้นเราก็จะมาใช้หน่อไม้ฝรั่งนะคะกำนี้ยายซื้อมา20 โคนนะคะได้14ต้นแล้วก็จะพันไปนะคะพันยังไงก็ได้ให้รอบเบคอนเพราะว่าเวลาเบคอนเนี่ยเอาไปอบในเตาอบนะคะก็จะเข้ากันได้ดีมีรสชาติเค็มๆนะคะเค็มๆมันๆแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนี้ก็จะกรุบๆหวานนะคะยายก็จะชอบทำเมนูนี้มากลูกๆกับแฟนยายชอบมากเลยค่ะแล้วก็จะเข้ากับเนื้อนะคะเข้ากับเมนูเนื้อเมนูสเต็กอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดน้ำมันนะคะยายก็จะใช้1 ช้อนโต๊ะทาไปในภาชนะที่เราจะใช้อบเนื้อค่ะนี่ค่ะทาให้ทั่วค่ะเพื่อที่จะให้เนื้อเราเกลือนะคะประมาณ2 ช้อนชาใส่ไปค่ะคนอนะคะคนอหมูหรือคนอไก่ก็ได้แต่คนอไก่จะเข้าได้ดีกับเนื้อค่ะประมาณ1 ช้อนชาแล้วแต่ชอบค่ะจากนั้นก็จะเป็นเฮิร์บรวมนะคะสมุนไพรรวมของที่นี่ก็จะมีอะไรนะเขาเรียกทีเมียนไทม์นะคะไทม์ออริกาโนทุกอย่างค่ะรวมกันซึ่งจะอร่อยนะคะกับเนื้อเบซิลนะคะหรือว่าโหระพาฝรั่งนั่นแหละค่ะมีอยู่ 3-4 อย่างถ้าใครไม่มีใส่ออริกาโนใส่อะไรที่เรามีนะคะพอหรือใส่โหระพาก็ได้นั่นแหละค่ะไทยนะคะน้ำมันค่ะประมาณ2 ช้อนชานะคะเพื่อที่จะทำให้เนื้อนี่นุ่ม2 ช้อนโต๊ะขอโทษค่ะ2 ช้อนโต๊ะใส่อีกนะคะ2 ช้อนโต๊ะแล้วจากนั้นเราก็จะมานวดให้เข้ากันนะคะทาให้ทั่วแล้วเราจะเอาเข้าเตาอบค่ะนี่ค่ะหมักไปให้เข้ากันนะคะถ้ากลัวไม่เค็มเราก็จะใส่เครื่องปรุงใส่เกลืออะไรเพิ่มอีกได้นะคะไฟยายก็จะเปิดไฟบนล่างนะคะ225 องศาเซลเซียสหรือ450 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะอยากจะใส่เข้าไปก่อนใส่เนื้อเข้าไป20 นาทีนะคะเพื่อที่จะทำการปิดเนื้อนั่นแหละค่ะอีก20 นาทีเรามาดูกันนะคะตอนนี้ก็ได้20 นาทีแล้วนะคะไฟ225ยายก็จะผ่อนไฟลงนะคะตอนนี้เนื้อกำลังร้อนค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเราจะเปิดเตาอบออกมานะคะแล้วก็ลดไฟลงค่ะเหลือ160นะคะจาก225นะคะนี่ค่ะเหลือ160 องศาเซลเซียส320 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะแล้วก็อบไปเลยค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะพอหลังจาก 30 นาทีผ่านไปนะคะยายก็จะเอาเนื้อออกมาค่ะแล้วก็พักไว้นะคะนี่ค่ะยายก็จะพักเนื้อไว้นะคะ แล้วก็ปิดด้วยกระดาษฟอยล์นะคะ คือเราต้องพักเนื้อไว้ 15 นาทีก่อนเสิร์ฟนะคะ 15 นาทีค่ะนี่ค่ะยายก็จะใช้ผ้าคลุมไว้เลยนะคะ กับกระดาษฟอยล์นี่แหละค่ะ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ระหว่างที่ยายพักเนื้อไว้นี่นะคะยายก็จะเตาเราก็ยังร้อนอยู่นะคะยายก็จะเพิ่มไฟค่ะจาก160เป็น180องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็อบนี่ค่ะเห็ดแล้วก็มันไม่ใช่ค่ะ อะไรนะหน่อไม้ฝรั่งค่ะ อบไปเลยนะคะประมาณ20 นาทีนี่ค่ะเนื้อก็จะได้แล้วนะคะหลังจากเห็นไหมคะเราก็จะเห็นลายเนื้อแต่คราวนี้ยายจะตัดขวางนะคะตัดมาทางนี้ค่ะตัดขวางเนื้อมานะคะเพราะว่ายายจะไม่สไลด์ตามเนื้อยายจะตัดขวางเนื้ออย่างนี้มาค่ะมีดก็จะต้องคมนะคะเราจะไม่หั่นหมดเลยทีเดียวเราจะค่อยๆหั่นไปค่ะเพราะว่าคือถ้าเราหั่นทีเดียวนะคะเนื้อก็จะเย็นแล้วก็จะไม่อร่อยค่ะนี่ค่ะเราก็จะหั่นแค่นี้ก่อนแล้วเราก็จะปิดไว้นะคะเนื้อก็ยังจะร้อนอยู่fluffy it can buy. นี่ค่ะเนื้ออบมันผัดนะคะซอสเบคอนกับเห็ดSolbär. สีสวยมาก Bus. เยอะ